ยิ้มก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้เรามากินอะไรครับกินอันนี้เขาเรียกอะไรมะละกอค่ะมะละกอมีมะม่วงแล้วก็มีทุเรียนนี่ทุเรียน2 ภูใหญ่ๆเลยนะครับที่เต้ยจะกินอะไรไหนเราจะกินลองกินทุเรียนดูสิอร่อยหรือเปล่าแบ่งคนละครึ่งนะไม่แกไม่อยากกินทุเรียนเหรอชิมดูไหมอยากแม่หาให้เจ้ากินหน่อยมันเละอะครับอร่อยไหมอร่อยอ่ะอร่อยไหมสวัสดีครับบีดแม่ไม่หั่นเอาไว้บีดแม่ไม่หั่นเอาไว้หั่นผลไม้โอเคหน่อยกะเต้ชอบกินทุเรียนเหรอลูกหอมไหมไม่เหม็นเนาะอันนี้ชอบพาเตอร์ไม่เป็นคนเด็กก็นมไอ้ไหมทำไมฉายผัวมาต้องปิดทีวีด้วยอ่ะปิดสิครับเดี๋ยวเสียงมันตีกันขอกินนี้ได้ไหมกินได้กินดูสิมะละกอก็หวานมะม่วงก็หวานน้ำเยิ้มหน้ามันตรงๆสิเอาน้ำเฉยอย่าดื้อไม่เอาน้ำฟ้าปิดกระติกน้ำถ้าขอกินอันนี้ได้ไหมกินไหมฝาหน่อยสวยงามจับกินเลยครับไปกินทุเรียนโชว์นะอร่อยทำไงเยี่ยมทำไงเอานิ้วชี้ลงสิอย่างนี้นี่เก่งครับอร่อยอร่อยเป็นไปครับ
กินมะม่วงบ้างครับกินทุเรียนให้หมดก่อนค่อยกินมะม่วงครับ แม่เอากล่องนมเจ้ามันทำอะไร อยากกินเยอะมาวาง เอาวาง ใช่แล้วนั่งกินดีๆจะตก จะกินทุเรียนโชว์ ครับไม่เอาไว้อยู่ในมือเตอร์ ทุเรียนครับหอมไหม หอมหอม หอม เชียงเอาไว้ตก กินแบบกินแบบอืมหัวเหม็นจังเลย เพราะจะสระผม จริงนะ กับสระพรุ่งนี้ก็ได้ ครับ ครูเกรียนคะเอามาใครเอามา พ่อซื้อมา ปกติซื้อมาที่ไหน ไม่รู้ครับ ทำงาน อืมกินไปครับ อร่อยก็กินไป ไม่อร่อย อ้าวกินแค่นี้นะ แต่ แม่กินหมดแล้วนะเช็ดมือก่อนอืม ดูน้ำจัง กินน้ำเอ้า ทำไมตอนแม่ยืนครัวทำไมเต้ร้องไห้อะ ไม่รู้ร้องทำไมติ๊กเตอร์กี่ขวบแล้วบอกเพื่อนสิบอกพี่ๆน้องๆกี่ขวบแล้ว ไม่ใช่ เตอร์3 ขวบเท่าไหร่แล้ว3 ขวบกว่าแล้ว 3 ขวบกว่า เดือนกันยาก็4 ขวบเต็มครับ หยุดแล้วเต้หยุดเรียนแล้ว ปิดเทอมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรทำไมปิดเทอม เพราะว่าโรคโควิดระบาดใช่ไหมครับ คุณครูเลยให้หยุดโรงเรียนใช่ไหม ให้จากข้าวไปกิน อะไรนะครับ ให้จากข้าวไปกิน ทำแต่ข้าวไปกินคิดถึงโรงเรียนไหมลูกกินไปกินอะไรอีกนี่อันนี้กินยังไม่หมดเลยชิ้นเนี้ยเอาครับมากินโชว์เพื่อนก่อนกินผลไม้เยอะๆนะครับ จะได้แข็งแรงใช่ไหมกินมะละกอก็มีประโยชน์ทำให้ถ่ายสะดวกเนาะ ได้ไม่แข็ง ไม่แข็งมะม่วงก็อร่อยทุเรียนก็กินแล้วอะไรอร่อยไหมครับ ตอนแม่กินมาคงไม่ยังที่แม่ที่จะไปเล่นของเล่น เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินนี่ให้เสร็จก่อนจะไปยัง ไป จะ แล้ ลาว เพื่อนๆยัง สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกด กดตรง ไม่ได้กดไลค์ทำไงกดไลค์ นี้ ฝากกดไลค์พูดดิ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตามให้ติวเตอร์กับแม่เจี๊ยบด้วยนะครับ ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แม่